True ในฐานะผู้นำดิจิทัลไลฟ์สไตล์ครบวงจรร่วมสนับสนุนความสุขให้คนไทย ส่งมอบอัจฉริยภาพของ True 5G ทั้งโครงข่ายคุณภาพและบริการอันเป็นเลิศให้แก่ลูกค้าคนสำคัญภายใต้คอนเซ็ปต์ Happier Together สุขกว่าทุกวันด้วยกันกับ True ส่งท้ายปี 2565 ต้อนรับปีใหม่ 2566 อย่างเร็วแรงไม่มีสะดุดในงาน Amazing Thailand Countdown 2023 โดยปีนี้ยังคงมอบความสุขอย่างต่อเนื่องด้วยสัญญาณที่ดีที่สุดไปกับ True 5G ให้ชาวไทยทุกภาค ทุกจังหวัดมั่นใจ เขาดาวแบบหมดห่วง อัพโซเชียล เล่นเน็ตเร็วแรงได้ไม่อั้น ในทุกพื้นที่มีการเตรียมรถส่งสัญญาณรวมกว่า 100,000 ตำแหน่ง เพื่อให้บริการในทุกภูมิภาค เร็วแรงครอบคลุม 77 จังหวัดทั่วไทย เท่านั้นยังไม่พอ True 5G เปิดประสบการณ์สุด Exclusive ส่งท้ายปีในงาน Amazing Thailand Countdown 2023 Icon สยาม Magical Enchanted Celebration สิทธิพิเศษเฉพาะลูกค้า True สัมผัสบรรยากาศส่งท้ายปีเก่าด้วยที่นั่งโซนพิเศษที่ True Sphere ชมการแสดงพลุรักโลกสุดยิ่งใหญ่ตระการตา พร้อมรับชมคอนเสิร์ตจากศิลปินระดับโลกและยังมีถ่ายทอดสดผ่านทางแอป True ID ให้คนไทยได้รับชมพร้อมกันทั่วประเทศดีใจมากที่เป็นสมาชิกของ True แล้วก็ได้รับประสบการณ์ดีๆแบบนี้กับความยาวพลุ 1,400 เมตร ตลอดริมแม่น้ำเจ้าพระยาพลุสวยมากเลยค่ะดูแล้วมีความประทับใจสุดๆเลยค่ะอยากเชิญชวนทุกคนนะคะให้มาร่วมกิจกรรมกับทาง True นะคะรับรองว่าจะติดใจค่ะหวังว่าปีหน้าทุกคนจะได้มาสัมผัสประสบการณ์ดีๆแบบนี้กันเหมือนกันครับ True ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ไว้วางใจในบริการและสัญญาณของเราตลอดปีที่ผ่านมาและขอร่วมอวยพรปีใหม่ส่งความสุขด้วยสัญญาณที่ดีที่สุดให้กับทุกๆคนตลอดปี 2566 Happy New Year นะคะ ตอนนี้ก็เป็นปีใหม่ของปี 2566 แล้วนะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆตลอดปีเลยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดก็สมปรารถนาค่ะ และอย่าลืมมีความสุขทุกวันด้วยกันกับ True นะคะก็ขออวยพรให้กับทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกประการนะครับและที่สำคัญก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงและอย่าลืมมีความสุขทุกวันด้วยกันกับ True ขอบคุณครับผม